เนาะไปนี้นี่จะไม่กินเหล้าแล้วนะกินที่ไรแล้วแบบเมาแล้วมันชอบเลื้อนอ่ะแล้วจะไม่รับผิดชอบหน่อยเหรอรับผิดชอบอะไรจูบแล้วหนีอยู่เมืองนอกเขาเรียก sexual harassment ฟ้องได้เลยรู้ป่ะฟ้องดิที่นี่เมืองไทยฟ้องมาฟ้องกลับแล้วเมื่อเช้าอ่ะจะเอามือเราไปทำอะไรฮะจะบอกอะไรให้นะที่เนี่ยเขาเรียกว่าคุกคามทางเพศฟ้องดิฟ้องมาล่ะเออยอมความก็ได้ดีแกด้วยเหมือนกันเลิกกินได้แล้วนะเหล้าอ่ะกินแล้วก็เที่ยวไปบอกรักเขาไปทั่วหลบหน่อยก็ไม่ได้ยืนเขินอยู่นั่นไม่ได้เขินนี่ค่ะอันนี้แถมให้ได้แสงตะวัน